นี่คือ Aluminium Magnetic Keyboard 75%ที่หลายๆคนรอคอยนะครับ Performance ยังคงเป็นตัวท็อปเหมือนเดิมแบรนด์เนี้ยผมเคยรีวิวเจ้าตัว SU68 ไปแล้วรอบนี้มาใหม่เป็น Layout 75%ขอเชิญพบกับรีวิว Everguide SU75 ครับสเปคของ SU75 ก็ตามนี้เลยครับสรุปง่ายๆคือมันเหมือน SU68 เลยไม่ว่าจะเป็น Polling Rate 8,000 Hz และปรับ Rapid Trigger ได้ 0.02 มิลหลายคนคงสงสัยว่าถ้ามันเหมือนกันทำไมราคามาถึงห่างกันเยอะนะครับผมถาม Everguide มาเองเลยนะเขาตอบว่า SU68 เป็น Dual MCUแต่ SU75 เป็น Single MCU ครับก็อารมณ์ประมาณว่าตัว processor CPU ของ SU75 เนี่ยมันน้อยกว่าแต่ไม่ต้องไปสนใจหรอกทุกคนถ้ามันทำงานได้เหมือนกันแถมราคายังต่ำกว่าเท่าตัวด้วยที่ต่างออกไปเนี่ยก็คือพวกระบบไฟจะน้อยลงสำหรับ Magnetic Keyboard ทุกตัวเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดไฟอยู่แล้วนะครับเพราะว่าความร้อนจะส่งผลต่อ performance สำหรับคนที่เห็น SU75 Ultra เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนนะครับรู้แค่ว่ามันสามารถปรับ Rapid Trigger ได้ 0.005 มิลและมีราคาอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้าที่ผมอธิบายการทำงานของ Magnetic Keyboard เนี่ยจะเข้าใจว่ายังไง Rapid Trigger 0.005 มิลเนี่ยก็จะโดนทับด้วยค่า Bottom Dead Zone แฝงแนะนำว่าอย่าไปสนใจมันเลยครับถ้าราคาจะแพงขนาดนั้นกลับไปที่ SU75 ตัวธรรมดาต่อสวิตช์มีแค่รุ่นเดียวเลยคือ Everguide Sticky Light ใช้แรงกดเริ่มที่37 กรัมและกดเต็มปุ่มที่45 กรัม Full Travel จะอยู่ที่ประมาณ4 มิลสำหรับคนที่สงสัยว่าเปลี่ยนสวิตช์เป็นตัวอื่นได้ไหมผมไปถาม Everguide มาให้แล้วนะครับเขาตอบว่าใส่ TTC Magneto ได้เพราะมีความแม่นยำมากกว่าส่วน Gateron Jade เนี่ยทางแบรนด์ไม่แนะนำแต่จากที่ผมลองใส่ Jade มาแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมลองเปิดเคสมาดูไส้ในให้นะครับว่า Gadget มันเป็นยังไงบ้างไขน็อตแค่6ตัวก็เปิดได้แล้วนะครับ 75% ตัวเนี้ยใช้ layout เดียวกันกับ Lenny 75 เลยส่วนด้านหลังก็เหมือน Lucky 65ไส้ในก็คล้ายๆกันด้วยไม่แน่ว่าอาจจะเป็นโรงงานเดียวกันก็ได้ครับผมไม่แน่ใจเลยว่าข้างในมันมีอะไรบ้างแต่หลักๆก็คือมีเพจโฟมกับโฟมเคสแน่ๆผมเลยเทมอสเพิ่มไป3ชั้นเพื่อให้มันแน่นขึ้นครับในเสียงก็ไปทางทูมต็อกแล้วไปฟังเสียงกันเลยครับ ผลเทสจากทางจีนจะเป็นประมาณนี้เลยครับ Ice King ถือว่าเป็นเจ้าหนึ่งที่ไว้ใจได้เลยอย่างที่เห็นคือถ้าเราใช้สวิตช์ TTC Magneto กับ Gateron Jade เนี่ยมันจะนิ่งขึ้นก็ถือว่าขัดกับทางที่ Everguide พูดเอาไว้นะครับแล้วผลเทสเองก็บอกว่ามันไม่มีท็อปกับ Bottom Dead Zone ด้วยแต่จากที่ผมลองกดดูเนี่ยผมว่ายังไงมันก็มีท็อป Dead Zone แน่ๆครับจากที่ลองตั้ง Actuation Point ไว้ที่ 0.01 มิลแต่รู้สึกเหมือนตอนเรากดลงไปครับต้องกดลงไปลึกประมาณ 0.1 ถึง 0.2 มิลมันเลยถึงจะทำงาน ถ้าใครที่เคยใช้ 0.1 จริงๆของทาง HM กับลักกามันจะไวมากเลยนะครับขนาดที่ว่าแค่นิ้วเราแตะโดนคีย์แคปเนี่ยยังไม่ทันออกแรงเลยปุ่มก็เริ่มทำงานแล้วรอบนี้ผมมีผลเทสจากคนไทยเพิ่มมาให้ดูด้วยนะครับเครดิตทั้งหมดขอยกให้ช่องคุณชาร์ปเควีเลยฝากไปติดตามพี่เขากันเยอะๆนะครับ SU75 เนี่ย latency ตอนกดเฉลี่ยจะอยู่ที่ 0.3 มิลลิเซกตอนปล่อยจะอยู่ที่ 1.3 มิลลิเซกแทบไม่ต่างจาก SU68 เลยนะครับแต่ราคาสบายกระเป๋ากว่าเยอะ Wooting 60เนี่ย latency ตอนกดจะเฉลี่ยอยู่ที่ 4 มิลลิเซกและตอนปล่อยอยู่ที่ 2.5 มิลลิเซกมาดูตรง actuation กันครับอันนี้คือค่าที่เราปรับต่ำสุดบนบอร์ดแต่ละตัวแล้วว่าระยะที่มันทำงานจริงด้วย high gauge คิดซะว่ามันคือ top dead zone ก็ได้ SU75 เนี่ยทำงานจริงที่ 0.4 มิลจากที่ตั้ง 0.01 มิลส่วน Wooting ทำงานจริงที่ 0.23 มิลจากที่ปรับ 0.1 มิลในซอฟต์แวร์ต่อไปเป็นความแม่นยำของ Rapid Trigger ครับ SU75 เนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 0.05 จากที่ตั้ง 0.02 ในซอฟต์แวร์ Wooting จะอยู่ที่ 0.16 จาก 0.15 ก็ถือว่าแม่นยำมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเอาแม่นยำที่สุดเนี่ยยังไงก็คงเป็น HM กับ Laka นั่นแหละแต่ความแม่นยำมากๆเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่คือต้องแลกมากับ latency ที่ไม่ใช่ตัวท็อปด้วยซอฟต์แวร์ของผมตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 3.5.8 นะครับถ้าใครที่อัปเดตแล้วเจอปัญหา boot loop เนี่ยไม่ต้องตกใจนะให้รอมันลูปไปสัก3 รอบก่อนหลังจากนั้นค่อยถอดสายคีย์บอร์ดและเสียบใหม่ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับอันดับแรกผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ก่อนเลยหลังจากนั้นเข้าไปนะครับกดไปที่ calibration ทำการ reset factory ก่อน
หลังจากนั้นกลับมาที่ calibration เหมือนเดิมนะครับแล้วทำการ calibrate ให้เรียบร้อยกดลงไปทุกปุ่มเลยครับโอเคเรียบร้อยต่อมาไปที่ setting นะครับ FPS Enhance ตรงเนี้ยถ้าเราเปิดเอาไว้อะปุ่ม WASD จะวิ่งที่ scan rate 20,000 ถึง 30,000 ส่วนปุ่มอื่นจะเหลือแค่ 4K ถ้าปิดไว้ทุกปุ่มเนี่ยจะวิ่งที่ 10,000 เท่ากันหมดนะครับถ้าใครเล่นเกม FPS ก็เปิดไว้นั่นแหละตัวเนี้ยต่างกับ SU68 ตรงที่ไม่ว่าจะ Eye Mode หรือ Beast Mode อะผมก็ไม่เห็นความแตกต่างเท่าไรเลยนะครับทั้ง2โหมดจะสามารถปรับ Rapid Trigger ได้ที่ 0.02 มิลทั้งคู่ผมจะเปิดไว้ที่ Beast Mode เพราะว่าอิงจากผลเทสเนี่ยตัวนี้จะ Latency จะต่ำกว่าฟีเจอร์เนี่ยจะมีแค่ DKS กับ Snap Tap นะครับไม่มีมาโครเหมือนใน SU68 แต่ที่เพิ่มมาใหม่ในคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือฟังก์ชัน Mechanical ครับฟังก์ชันนี้ง่ายๆเลยก็คือการที่ทำให้ปุ่มที่เราเลือกเหมือนคีย์บอร์ด Mechanical ปกติแต่เราสามารถเลือกจุดที่จะเริ่มและจุดที่ cancel เองได้ตัวอย่างคือผมจะตั้ง Trigger ไว้ที่38และตั้ง Release ไว้ที่1นะครับหมายความว่าผมต้องกดปุ่มลงไป 38 มิลเพื่อให้ปุ่มทำงานแล้วนิ้วขึ้นมาประมาณ 1 มิลเพื่อ cancel ก็คือปุ่มมันจะหยุดทำงานที่ 28 มิลนั่นแหละแต่แน่นอนว่าทุกคนซื้อคีย์บอร์ด Magnetic มาเพื่อใช้ฟังก์ชัน Rapid Trigger กันอยู่แล้วเนาะผมก็เลยจะตั้งแบบนี้นะครับกลับไปที่ RT ตรงนี้นะครับผมจะปรับทุกปุ่มก่อนเลยกด Apply All ตรงนี้ Actuation Point เนี่ยปรับได้สูงสุด 3 มิลผมก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าสวิตช์มันน่าจะตันที่ 38เอาเป็นว่าผมจะปรับทุกปุ่มไว้ที่ 2.5 มิลนะครับเป็นความถนัดของผมและ Rapid Trigger อยู่ที่ 0.5นี่คือข้อเสียของซอฟต์แวร์ MM Panel นะครับทุกครั้งที่คุณปรับปุ่มเยอะๆหรือว่ามีการรีเซ็ตเนี่ยมันจะเด้งเข้าใหม่แบบนี้ตลอดเฉพาะปุ่ม WASD ผมจะให้ Actuation Point อยู่ที่ประมาณ1นะครับเพราะว่าผมลองเล่นตรงนี้หมดแล้วออฟถึง1มันไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับส่วน Rapid Trigger ผมจะทิ้งไว้ต่ำสุด 0.02 Snapchat เนี่ยผมไม่เปิดนะครับใช้ใน Valo แล้วดูไม่มีประโยชน์เท่าไรแถมตัวไหลอีกเกมที่น่าจะได้ใช้จริงๆตอนนี้คงเหลือแค่ Overwatch ครับมาดูไฮไลท์ใน Valo กันครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,000 ปลายๆสั่งซื้อได้ผ่านทางร้าน Holologium เลยครับ ถ้ากดโค้ดตามงานเทศกาลก็จะลดเหลือ 3,000 ต้นๆ เลือกสีที่ชอบได้เลยครับผม ส่วนตรงอลูมิเนียมกับคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้คือเพลทนะครับ ต่างกันแค่เสียง ตัวที่ผมได้เนี่ยเป็นล็อตแรกๆเลย ได้ก่อนฝั่งคนจีนอีกนะครับ เหมือนทางแบรนด์เอเวอร์ไกด์จะรีบมากๆเลยใส่คีย์แคปมาให้ผมผิดปุ่มหนึ่งจากคอนโทรลเป็นอัลเทอร์เนทแต่ล็อตใหม่ๆก็ไม่เจอปัญหานี้แล้วครับ นอกจากตัวสีดำในคลิปเนี่ยก็จะมีสีแดงกับสีม่วงที่ทางร้านบอกว่าจะรับเข้ามาเพิ่มด้วย ถ้าใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดแมกเนติก 75% อยู่เนี่ยผมแนะนำว่าซื้อเถอะครับ ในราคาเนี้ยได้เคสอลูมิเนียมเสียงก็โอเคด้วยนะครับสำหรับสวิตช์แมกเนติกเพอร์ฟอร์แมนซ์ก็ระดับท็อปๆแล้ว Snaptap เองก็มีจากการใช้งานเนี่ยผมว่ามันเสถียรกับตัว SU68 รุ่นก่อนหน้าด้วยซ้ำนะครับอาจจะเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่กว่าด้วยตัวนี้น่าจะเป็นคีย์บอร์ดใช้ประจำของผมแล้วนะครับสำหรับตอนนี้สิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คงมีแค่ซอฟต์แวร์ครับแต่ผมไม่ซีเรียสมากเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะผมเข้าไปตั้งแค่ครั้งเดียวแล้วนานๆทีก็คงจะได้กลับเข้าไปใหม่ลิงก์คำสั่งซื้อและผลเทสผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับตอนนี้ช่อง Pony Review ของผมก็ครบยอด 1,000 ซับแล้วทางร้าน Holologium ฝากเมาส์ VGN F1 Pro มาแจก1รางวัลกับเมาส์กิบของ VGN F1 อีก4รางวัลเงื่อนไขการสุ่มแจกอยู่ใน Discord Server ครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าร้าน Holologium มันไม่ใช่ร้านของผมเองนะครับเราแค่บังเอิญเจอกันผ่านคลิป SU68 ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามช่องกันเยอะๆด้วยครับบาย